ได้เข้ามาอยู่ในสเปซตรงนี้ที่มันเป็นฟอร์มวงรีเนี่ยพี่รู้สึกว้าวเลยเหมือนกันนะครับแล้วก็คอนกรีตหล่อเนี่ยปกติแล้วก็จะไม่ได้เห็นลักษณะที่เป็นฟอร์มโค้งแบบนี้เท่าไหร่ด้วยครับคือผนังคอนกรีตเนี่ยพอโค้งนิดนึงหรือเป็นวงรีครับมันจะเกิดมิติที่มันรู้สึกพิเศษนุ่มแล้วก็มีแสงที่มันเป็นมิติที่ต่างกันกับผนังตรงๆปกติคือมันทำยากมากแล้วก็ข้อจำกัดมันเยอะครับแต่ว่างานนี้เรามีการสตั๊ดดี้เรื่องผนังคอนกรีตเยอะมากจนเราแบบรู้หลักแล้วก็แคร็กมันได้ครับมันก็จะมีผนังตรงนี้นะที่เป็นโค้งครึ่งวงรีใช่ครับข้างบนก็โค้งวนมาอย่างนี้นะครับใช่ครับแล้วก็ซัพพอร์ตกันแค่3 จุดก็คือมีตรงนี้1 จุดอันนี้2 จุดแล้วก็3 จุดใช่ครับเหมือนมันแตกกันบางๆแค่นั้นเองใช่ครับแต่นิดเดียวครับครับชวนต้นมานั่งคุยกันนะฮะบ้านหลังนี้น่าจะมีเรื่องให้คุยยาวเลยครับใช่ครับดีเทลเยอะมากครับหลังนี้ที่ผมใส่เข้าไปครับถ้าเกิดว่าเราตัดตัวผนังคอนกรีตนี้ออกไปอ่ะบ้านมันก็ดูเหมือนจะเป็นบ้านโมเดิร์นเป็นกล่องสีขาวนะซิมเพิลนะแบบเหมือนเป็นฟอร์มตัว U ใช่ไหมครับแต่ว่าการที่มันมีตัวผนังนี้ขึ้นมามันทำให้เหมือนภาษาแล้วก็ความน่าสนใจของบ้านนี่มันดูเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยก็เลยต้องถามก่อนเลยว่าทำไมถึงต้องมีผนังนี้แล้วการคิดของการที่เป็นเนี่ยสเปซคอร์ดวงรีแบบนี้มันเกิดขึ้นมาจากอะไรครับคือจุดเริ่มต้นเลยครับมันเกิดจากโจทย์เจ้าของบ้านเลยครับก็คือให้โจทย์มาว่าอยากได้บ้านที่ดูแลไม่เยอะเพราะว่าต่างคนต้องมีเวลาในการทำงานที่เยอะครับไอเดียแรกเลยครับก็คืออาจจะมีพื้นที่โล่งของบ้านนะให้บ้านดูโปร่งแล้วก็ไม่มีพื้นที่สีเขียวเยอะนะครับจัดการเป็นฮาร์ดสเคปแล้วก็ผสมกับเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นคาแรคเตอร์ที่ชอบความดิบครับชอบสัจจะวัสดุด้วยครับเลยดึงคาแรคเตอร์นี้ให้เป็นสตรัคเจอร์หลักของบ้านคือบ้านตรงนี้ไม่ต้องมีเสาเลยครับใช้ผนังเป็นตัวรับน้ำหนักนะครับแล้วก็สูงเป็น2 ชั้นรับหนักถึงหลังคาเลยแล้วก็ทำหน้าที่ในการสร้าง privacy ให้กับบ้านเลยก็คือไม่ต้องมีฟาสาดอีกชั้นแล้วตัวนี้ทำหน้าที่นั้นเลยให้ครับคือถ้าเป็นบ้านหลังอื่นเนี่ยก็อาจจะมีการทำฟาสาดเป็นทำระแนงอะไรแบบนี้เนาะเพื่อป้องกันความเป็นส่วนตัวจากเพื่อนบ้านแต่นี่คือผนังนี่แหละที่มันจะเป็นส่วนบางหมดเลยใช่ครับครับแล้วก็ถ้าเป็นในแง่โครงสร้างเมื่อกี้เราไปยืนดูกันด้านหน้าต้นก็บอกว่าไอ้ตัวผนังโค้งๆที่อยู่เนี่ยมันมีจุดที่มันรับน้ำหนักคือประมาณ3 จุดอย่างนี้ไหมใช่ครับคืออันนี้มันจะเป็นเหมือนกับตอนที่เราดีไซน์กันเราก็เริ่มจากการแบบเหมือนกับวางเลเยอร์บ้านก่อนให้โจทย์ที่มี4 ห้องนอนเนี่ยมันฟิตอยู่กับที่ดินผืนนี้มันก็เลยเกิดเป็นพื้นที่เหมือนกับวางเลเยอร์เป็นเหมือนตัว U อีกความตั้งใจนึงคืออยากจะให้บ้านหลังนี้มันดูโปร่งที่สุดที่ทำได้อยากให้มี Open Space โล่งๆก็คือจะเป็นพื้นที่ที่เราอยู่ตรงนี้ครับพี่แก๊ปเราเลยได้พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้ามาทีนี้เรามันนั่งดูว่าทำไงดีให้สเปซที่โล่งตรงนี้มันพิเศษไม่เหมือนที่อื่นเลยลองสเก็ตเส้นหนึ่งขึ้นมาครับซึ่งมันเป็นเหมือนวงรีมันจะก็ snap อยู่กับมุมสี่เหลี่ยมผืนผ้าพอดีครับก็จะเกิดเป็นมุมที่เราคิดว่าตรงนี้แหละจะเป็นที่โล่งของบ้านเราแล้วก็จะล้อมมันด้วยผนังคอนกรีตที่เป็นโครงสร้างหลักของบ้านครับแล้วก็ในความต้องการของเจ้าของเนี่ยคือเขาไม่ได้อยากได้เป็นคอร์ตสนามหญ้าอะไรแบบนี้ใช่ไหมหรือสระว่ายน้ำแบบนี้ก็คือต้องการคอร์ตโล่งๆแบบนี้เลยใช่ครับคือผมตั้งโจทย์เลยว่าคิดว่าเราจะไม่สร้างอะไรมากกว่าหลังนี้เราจะทิ้งที่ว่างสเปซอะไรที่เราไม่สร้างให้มันเกิดเป็นสถาปัตยกรรมที่มันพิเศษให้ได้ก็เลยเกิดเป็นสเปซที่ว่างตรงนี้ครับที่ไม่เหมือนหลังไหนเลยครับแล้วก็พอมันเกิดเป็นสเปซวงรีขึ้นมาเนี่ยไอ้เส้นสายของวงรีเนี่ยพอมันไปโดนกับเส้นสายที่เป็นเหลี่ยมๆมันก็จะเกิดเป็นลักษณะคอร์ดที่บางทีเป็นสามเหลี่ยมเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะใช่ครับที่ว่างระหว่างวงรีกับฉากก็จะเกิดเป็นพ็อกเก็ตคอร์ดยัดเล็กๆทำให้แสงเข้าไปถึงตัวอาคารแล้วก็ยังสร้างเป็น privacy ได้อยู่เหมือนกันซึ่งเดี๋ยวเราจะเห็นเลยว่ามันจะเกิดคอร์ดเล็กๆแบบนี้กระจายอยู่หลายส่วนของบ้านเลยนะใช่ครับทีนี้พอต้นทำในตัววงรีตรงนี้แล้วเนี่ยเห็นว่าเรามีการเอาตัวสัดส่วนหรือว่า Golden Ratio ของตัวนี้ไปใช้ในส่วนอื่นๆของบ้านอีกด้วยใช่ไหมใช่ครับอันนี้เป็นแบบเหมือนความตั้งใจแล้วหรือเป็นความเนิร์ดก็ได้ครับเพราะว่าอย่างเช่นเวลาเราศึกษางานเยอะๆครับอย่างเช่นงานแบบงานของเลอ คอร์บูซิเอร์ที่เป็นแบบปรมาจารย์อาร์คิเทคเลยครับก็จะมีเหมือนกันเป็นสัดส่วน Golden Ratio เขาเองเรียกว่า Modular ที่เป็นแบบสเกลคนอย่างเงี้ยเอาไปใช้ในส่วนเอาแบบทุกส่วนเขาเลยตอนนี้ก็ตั้งใจเหมือนกันครับว่าเราจะเอาวงรีเนี้ยที่เกิดจากที่ว่างของบ้านเราเป็นคอหลักเลยเอาสัดส่วนเนี้ยครับไป adapt ใช้ในทุกส่วนของบ้านในหลายๆสเกลให้มันเหมือนกับ repeat แล้วก็เกิดเป็นแบบ modular ของเราเองขึ้นมาตั้งแต่หน้าบ้านเลยครับจะเห็นตั้งแต่ทางเข้าบ้านที่เป็นคอนกรีตหล่อก็จะหล่อเป็น1 ใน 4ของวงรีขึ้นมาแล้วก็ถ้าเป็นเสาหน้าบ้านที่เป็นเสาโชว์1 ต้นเนี่ยก็จะเป็นวงรีทั้งต้นเลยแต่เป็นการย่อสเกลจากคอร์ดยัดลงมาถัดไปก็จะเป็นห้องน้ำพารารูปก็จะเป็นทั้งห้องหล่อจากวงรีเหมือนกันเป็นไซส์เดียวกันแต่ย่อสเกลแล้วก็เข้าไปก็จะเจอซิงค์น้ำอ่างล้างมือที่เราย่อสเกลเข้าไปอีก
แต่ทั้งหมดนี้คืออยู่ภายใต้วงรีนี้แหละใช่สัดส่วนเดียวกันแต่คนละสเกลครับผมครับก็จะมีใหญ่เล็กอะไรแตกต่างไปใช่ครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปไล่ดูกันนะครับทีนี้ถ้าเกิดพูดถึง requirement เพิ่มเติมอีกนิดนึงครับมันจะมีเรื่องความดิบที่ต้นบอกเนี่ยเจ้าของอยากได้ดิบซึ่งก็ต้องมาหาเลเวลเหมือนกันนะว่ามันดิบแค่ไหนใช่ครับคือทำความเข้าใจกันระหว่างพวกแบบเจ้าของบ้านแล้วก็ผู้รับเหมานะครับอย่างเช่นผมตอนออกแบบเนี่ยก็ต้องคุยกับเจ้าของบ้านเยอะมากว่าความดิบของเจ้าของบ้านเนี่ยระดับไหนทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายอาจจะไม่เหมือนกันด้วยซ้ำนะครับก็คุยไปเรื่อยๆครับจนรู้สึกว่าโอเคโหเจ้าของบ้านนี่ดิบจริงๆเรียกว่าเขามองรอยคอนกรีตที่เป็นรอยแตกหรือว่ามองแผ่นเหล็กครับที่เป็นสนิมเนี่ยให้เหมือนหินอ่อนได้เลยเขามองว่าพวกนี้คือเสน่ห์มันก็เลยเป็นคอหลักอีกว่าโอเคงั้นเราต้องทำบ้านให้มันแบบเป็นสัจจะวัสดุจริงๆครับแล้วก็สังเกตผนังคอนกรีตทุกผืนเนี่ยเราจะไม่มีการสกิมโค้ดเลยครับแกะไม้แบบมาแล้วเป็นอย่างนั้นเลยซึ่งในความดิบของเจ้าของบ้านเองเนี่ยครับที่ผมแคร็กมาได้ก็คือมันต้องเป็นความดิบที่เนียบด้วยครับคือไม่ใช่ว่าดิบแล้วต้องดูเซอร์ดูสกปรกไม่ใช่เลยมันจะเป็นใช้งานยากก็ไม่ได้นะใช่ดิบที่เนียบนั่นเนี่ยมันก็จะเจอผนังที่คอนกรีตที่เนียบมากมาเจอกับผนังขาวที่เนียบจะเป็นคอนเซ็ปต์ประมาณนี้แล้วก็เราก็ตีโจทย์จากนี้ไปอีกว่าเราอยากจะคราฟให้เจ้าของบ้านแต่ประตูหน้าบ้านเลยครับไล่ไปถึงอินทีเรียและเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ชิ้นเล็กๆเป็นแบบมือจับเลยตอนนี้เราคราฟให้หมดเลยครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปไล่ดูทีละส่วนของบ้านกันนะครับแล้วก็จะลองไปดูว่าในแต่ละมุมของบ้านเนี่ยไอ้สเปซวงรีเนี่ยมันกระทำหรือว่ามันทำให้เกิด experience อะไรกับคนที่อยู่บ้านบ้างครับผมจากขอบตรงกลางนี่เราก็เดินมาบริเวณสวนหน้าบ้านนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราก็เดินมาแล้วก็มาถึงยังพื้นที่ส่วนของที่จอดรถครับผมครับอาจจะให้ต้นพูดถึงการออกแบบสวนนิดนึงได้ไหมครับครับก็อันนี้เราลูกเล่นนะครับดูแลเรื่องของ hardscape ส่วน softscape งานพุ่มไม้ต้นไม้เนี่ยจะเป็นพี่วิทย์ Little Tree ครับมาดูแลให้นะครับก็ในส่วนของพื้นที่นอกขอดยัดนะครับจะเป็นส่วนสีเขียวที่ดูแลง่ายหน่อยก็สามารถมีพุ่มไม้มันทนันได้ก็จะเป็นสไตล์แบบธรรมชาติครับสังเกตจะมีแบบพุ่มแบบแรนดอมมีต้นไม้แบบแรนดอมครับผมแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยครับเราจะดีไซน์รั้วให้เป็นรั้วด้านล่างเนี่ยจะเป็นคอนกรีตนะครับเราทำการเซตระยะเข้ามาครับเพื่อทำเป็นเหมือนกับกระบะต้นไม้อีกเลเยอร์นึงด้านหน้าเพื่อความเขียวแล้วก็ด้านบนครับเราทำเป็นเหมือนอิฐช่องลมที่เป็นคอนกรีตบล็อกครับให้มันมีผิวคอนกรีตดิบๆเหมือนกันเอามาปูให้มีความ privacy ส่วนหนึ่งแล้วก็ให้ลมผ่านได้ด้วยครับแล้วก็นอกจากกำแพงรั้วเนี่ยพอต่อเนื่องมามันก็จะมีส่วนของประตูรั้วตรงที่จอดรถตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีป้ายเลขที่บ้านที่ก็เห็นว่ามีความเก๋เลยนะใช่ครับก็คืออันนี้ก็เป็นอันแรกที่เราตั้งใจจะออกแบบเลยครับว่าเราอยากจะคราฟเลขที่บ้านให้เป็นแบบซิกเนเจอร์ของบ้านหลังนี้ตั้งแต่กราฟิกที่ดีไซน์มาให้เป็นแบบผสมเส้นโค้งมาเจอกันแล้วก็เราไปสั่งไดคัตมาแล้วก็ฝังเข้าไปในแบบครับพอแกะมากลายเป็นหล่อคอนกรีตแบบบุ๋มเข้าไปตัวเลขนะครับแล้วก็ประตูรั้วเนี่ยครับเราเลือกใช้เป็นแผ่นเหล็กครับซึ่งเอาไปทำเป็นชุบเรียกว่ากาลวาไนซ์เป็นแบบการชุบสังกะสีมันเป็นการทำกระสินแบบหนึ่งครับซึ่งให้เอฟเฟกต์แบบเท่มากเหล็กก็จะกลายเป็นเหมือนมีลายกระนิดนึงซึ่งไอ้สิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่มองหาอยู่ว่าวัสดุอะไรที่มันแบบให้เอฟเฟกต์มันเนียบนะแต่มันมีความดิบอยู่แล้วมันก็จะเฟดไปตามกาลเวลาครับมันก็ดูแมทช์กับตัวคอนกรีตดีครับผมแล้วก็เลยลามไปจนถึงทางเข้าของคนครับแล้วก็มีการหล่อคอนกรีตที่เป็นเสาวงรีนะครับบวกกับช่องที่เป็น Grab นะครับรับส่งของต่างๆก็เป็นกาลวาไนซ์เหมือนกันครับทีนี้พอมาถึงส่วนของที่จอดรถนี่ฮะพื้นนี่ก็จะเป็นทรายล้างใช่ไหมฮะใช่ครับแล้วก็มันมีจุดหนึ่งที่ต้นบอกพี่ทีแรกแล้วว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยมันจะไม่มีไฟกลางไรด้านบนเลยใช่ครับแต่ต้นเอาไว้ที่พื้นแทนใช่ครับคือเราก็พยายามตั้งคำถามครับกับการออกแบบโรงจอดรถแบบเดิมๆที่เราจะเห็นฝ้าแล้วก็มีดาวไลท์ไงครับผมมองว่ามันอาจจะดูไม่เป็นแกลเลอรี่ซะทีเดียวเราอยากให้มันดูเรียบเลยครับนะฮะแล้วก็เรากลับกันครับเอาไฟไว้ที่พื้นให้มีฟังก์ชันมากกว่าแค่ส่องสว่างครับให้มันเป็นตัวเหมือนไกด์ไลน์เลนจอดรถฟีลลิ่งเหมือนรันเวย์เครื่องบินนะฮะตอนกลางคืนมันจะเป็นสปอตขึ้นมาแล้วก็ทำให้ฟ้าเนี่ยมันเรืองขึ้นมาสวยเบรกแบบครับนี่ก็คือจอดได้4คันจอดได้4คันครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเสาด้านหลังต้นที่จริงๆตอนแรกต้นมีบอกแล้วว่ามันจะเป็นวงรีใช่ไหมใช่ครับนี่ก็จะเป็นเสาที่เราตั้งใจโชว์ครับเป็นคอนกรีตแล้วก็สเกลมันก็คือการย่อจากคอร์ดตรงกลางวงรีเนี่ยให้มาเป็นเสาต้นนี้สัดส่วนเดียวกันครับก็เหมือนเราได้เห็นแบบเชฟเนี้ยจากสเกลที่มันเล็กลงสามารถจับและโอบมันได้ครับผมครับ
ก่อนจะเข้าไปในบ้านครับอยากชวนต้นมาคุยถึงผนังคอนกรีตตรงนี้นิดนึงครับคือถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนที่เข้ามาบ้านนี้ครั้งแรกเนี่ยมุมนี้มันจะเป็นจุดแรกเลยที่เราเห็นผนังคอนกรีตนะใช่ครับจะยังไม่ได้เห็นในคอร์ดก่อนใช่ซึ่งจริงๆความรู้สึกที่ต้นอยากให้เกิดขึ้นเนี่ยมันคือเป็นความรู้สึกแบบไหนฮะกับผนังคอนกรีตเนี่ยครับผมคืออยากให้มันทำหน้าที่อย่างแรกเลยคือสร้าง privacy กับตัวบ้านเข้ามาเนี่ยจะไม่เห็นอะไรนอกจากผนังและโถมอะไรนิดหน่อยเป็นแบบอินโทรไม่เห็นคนในบ้านเลยนะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเห็นคอนกรีตในมุมที่เป็นสเกลเล็กครับเพราะมันจะเป็นมุมของวงรีด้านที่แคบนะครับมันจะเหมือนก็ไม่ใหญ่มากแต่พอเชื่อเลยว่าเดินเข้าไปเนี่ยจะระเบิดสเปซแล้วก็เป็นวงรีด้านยาวจะเป็นอีกสเปซหนึ่งครับตรงนี้จะเห็นเลยว่าเราต้องจะทำให้ผนังคอนกรีตครับมันวิ่งยาวขึ้นไปโดยที่ไม่แตะกับตัวบ้านเพื่อให้มันรูปฟอร์มของคอนกรีตเนี่ยมันชัดที่สุดเป็นการออฟเซตโครงสร้างออกมาให้มันดูเพียวดูเป็นอาร์ตพีซครับผมแล้วก็จะมีการวางไลท์ติ้งดีไซน์ตัวนี้ครับให้มันไปกับตัวบ้านนะครับทั้ง exterior แล้วก็ interior ต่อเนื่องกันครับโอเคฮะเดี๋ยวจากนี้เราเข้าไปดูในบ้านกันครับครับผมต้นมะพร้าวเข้ามาด้านในบ้านแล้วนะครับซึ่งพื้นที่ส่วนแรกเนี่ยมันก็จะเป็นโฟเย่นะแต่ว่าสิ่งที่สะดุดตาพี่จริงๆตั้งแต่ประตูทางเข้าคือมันเป็นแบบเหล็กเลยนะใช่ครับเป็นประตูทางเข้าแบบบานเหล็กขนาดใหญ่แล้วก็ทำดีเทลให้เป็นเหมือน private door ครับครับเพื่อให้ด้านข้างเนี่ยมันเป็นแบบไม่ต้องมีวงกบเลยครับก็คือด้านข้างเนี่ยจะกระจกเนี่ยเป็น H beam แล้วก็สังเกตมันจะดิบมากครับก็คือยังเห็นรหัสเลขเห็นรอยสนิมอยู่เลยครับผมเจ้าของบอกว่าห้ามไปทำสีหรือขัดเด็ดขาดก็คืออันนี้คือสวยมากๆก็คือปล่อยเราเห็นตรงกันแล้วก็จะปล่อยเลยครับทั้งหน้าบานเหล็กประตูครับแต่จะความดิบที่เนี้ยครับสังเกตว่าการติดตั้งเหล็กครับเราทำดีเทลแบบเหมือนพับไม่เห็นรอยตะปูหรือรีเวทติดเลยครับเพื่อให้การใช้งานมันใช้งานได้ง่ายด้วยนะใช่ครับแล้วก็พอต่อเนื่องมาอย่างพื้นที่บริเวณโฟเย่ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีตู้ที่ดิสเพลย์ของสะสมนะครับใช่ครับแล้วก็รวมถึงบอร์ดอันนี้ด้วยนี่ก็เป็นงานศิลปะใช่ครับแล้วก็เป็นเหมือนฟังก์ชันครับว่านี้เราทำเป็นเหมือนผนังที่สามารถ adjust ได้ดิสเพลย์ต่างๆก็เป็นพวกนี้นี่คือดึงได้ใช่ครับเราต้อมขึ้นมาเหมือนกันแล้วก็จะเป็นเหมือนกับแผงที่ทำจากสแตนเลสลมดำครับมันเท่ไปแบบนี้แล้วก็ตู้ตรงนี้ครับก็ทำจากดีเทลเหล็กครับทั้งชั้นแล้วก็ขอบที่มันมาเจอกันแบบบางๆเป็นเหล็กดิบเลยแล้วก็จบด้วยหน้าบานกระจกใสเปลื่อยแล้วก็ modify ตัวมือจับครับเราเรียกว่าคอนกรีตขัดฝังเข้าไปในมือจับให้เป็นลายที่มันแมทช์กับในบ้านด้วยแล้วก็เป็นคราฟต์อีกอันหนึ่งเหมือนกันครับแล้วก็ด้านขวานี้ก็คือเป็นตู้เก็บรองเท้านะครับใช่ครับก็จะเป็นฟังก์ชันเป็นตู้เรียบๆนะครับแล้วก็ด้านล่างยกลอยครับเพื่อให้เป็นที่แบบเสียบรองเท้าง่ายๆแล้วก็เป็นไลติ้งด้วยครับรองเท้าที่เราใช้บ่อยๆทุกวันครับทีนี้ด้านหลังเราเนี่ยก็จะมีอยู่1ห้องนะครับซึ่งจะอยู่ฝั่งหน้าบ้านเลยใช่ครับอันนี้คือเป็นห้องทำงานครับก็คือจะมีโจทย์ว่าเจ้าของบ้านเนี่ยอยากจะมีแบบพื้นที่ออฟฟิศเล็กๆเผื่อว่ามี work from home ด้วยแบบนี้ครับทำงานที่บ้านแล้วก็การโซนแยกกับตัวบ้านเผื่อว่าจะประชุมงานได้ด้วยนะครับแล้วก็เราก็มีการคราฟต์อีกนะครับว่าเจ้าของเนี่ยนี่เป็นแบบเหมือนห้องคุณผู้ชายเขาเป็นคนที่ชอบแบบที่เป็นแบบ metal หน่อยเหล็กโลหะครับสังเกตว่าตรงเฟรมประตูนะครับก็จะเปลี่ยนกลายเป็นเฟรมเหล็กครับซึ่งเราก็ modify เองจากโปรไฟล์เหล็กนะครับแล้วก็พยายามจะแบ่งสัดส่วน proportion ของตัวเฟรมกระจกครับให้ล้อกับตัวแผ่นคอนกรีตที่เป็นแบบไม้อัดที่เห็นในลายคอนกรีตเป็นแนวนอนครับผมครับก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวนอนก็จะล้อกันไปเลยใช่ครับแล้วก็ถัดไปด้านหลังครับเป็นเหมือนแบ็กยาร์ดครับขอดยาร์ดข้างหลังก็จะเป็นหน้าต่างที่เป็นบานกระทุ้งที่เรา modify อีกเหมือนกันครับก็คือเป็นโครงเหล็กเราเอาเหล็กมาทำดีเทลกลึงแล้วก็ทำเป็นเหมือนกับมือจับบานพับของเราเองเลยครับผมซึ่งเมื่อกี้พี่ก็มีไปดูกับต้นนะก็จะเห็นว่าอย่างพอเวลาเรากระทุ้งออกไปแล้วเนี่ยไอตัวส่วนที่มันเป็นดันไปอ่ะต้นก็จะมีทำเหมือนเป็นร่องรูไว้ใช่เป็นระยะในการเปิดแล้วก็เปิดล็อกไปได้ใช่ครับซึ่งทั้งหมดนี้ต้องบอกว่าเราคัสตอมเราคราฟเองหมดเลยด้วยใช่ครับเราทำแบบขึ้นมาแล้วก็เวิร์กกับทางผู้เหมาครับให้ทำม็อกอัพลองจับลองเปิดดูแล้วต้องให้เจ้าของเห็นภาพด้วยครับว่าความดิบของเราและเขาเนี่ยตรงกันแล้วถึงเริ่มผลิตได้นะครับแล้วก็ถ้าซูมดูในงานอินเทอร์เนียห้องเนี่ยครับก็จะเป็นการเลือกเฟอร์นิเจอร์แบบอินดัสเทรียลดีไซน์หน่อยๆไม้ก็เป็นไม้ดิบเลยนะครับคู่กับบิวอินซ้ายขวาที่เป็นหน้าบานเหล็กอินสปายมาจากเหมือนกึ่งเป็นห้องยาแต่ว่าเป็นแบบตู้เหล็กเพราะเนื่องจากของเยอะครับสังเกตว่าอย่างข้างบนนะครับจะเป็นหน้าบานเหล็กที่เราก็ซ่อนการติดตั้งด้วยการพับเหล็กเข้าไปไม่ให้เห็นรอยยึดให้มันดูเนียบขึ้นครับหน้าบานนี้สวยเลยครับ
แต่จริงมันซ้อนกันเฉยๆแต่ว่ามันไม่ได้เปิดทีละอันนี้ใช่ไหมเปิดทีเดียวเลยใช่ครับเป็นฟังก์ชันแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีชั้นโชว์ครับที่จะเป็นกับเอาหลอดเหล็กนะครับมาสานกันแล้วก็ซ่อนไฟไปด้วยเป็นดีเทลเล็กๆน้อยๆที่ทำจากเหล็กแบบผิวดิบๆเหมือนกันครับโอเคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้ก็ให้ต้นพาไปดูด้านในต่อนะครับได้ครับเชิญครับพี่ครับจากโฟเย่ตอนนี้เราก็จะเดินเข้าไปสู่ด้านในตัวบ้านนะครับต้นจะดีไซน์เป็นคอริดอร์ยาวๆเลยนะใช่ครับแล้วก็ส่วนแรกเราจะมาเจอกับโถงบันไดก่อนนะครับบันไดนี่ฟอร์มโค้งสวยงามเลยฮะใช่ครับนี่จะเป็นแบบบันไดที่ตั้งใจให้มันดูเป็นแกรนด์สแตร์เป็นแบบเหมือนสเปซในแกลเลอรี่นิดนึงครับไฟทั้งหมดเนี่ยจะเป็นเลเยอร์ที่มาจากครึ่งหนึ่งของวงรีที่เป็นเรโชเดียวกันครับอันนี้จะเป็นเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มทั้งมาเป็นหินครับเป็นหินอ่อนเนี่ยสีน้ำเงินเข้มก็ทำเป็นบุ๊กแมทกันหินบุ๊กแมทนะครับใช่ครับก็จะแบบสะท้อนรีเฟล็กให้มันไปกับเชฟของบันไดด้วยครับตัวบันไดเองครับก็ทำการหล่อเป็นท้องพื้นคอนกรีตครับแล้วก็ตั้งใจจะโชว์ท้องพื้นแบบนี้เลยฮะให้กับคนในบ้านได้เห็นฟอร์มมันแล้วก็เราจบด้านข้างนะครับด้วยการทำเป็นราวกันตกนะครับทำสีแมทด้านในก็จะเป็นเลเยอร์ที่เป็นไม้ครับเป็นไม้จริงอยู่ข้างในครับคือตรงนี้ก็จะเห็นการเล่นดีเทลของหลากหลายวัสดุเลยแล้วก็จริงๆตัวท้องที่เป็นคอนกรีตก็ไม่ค่อยเห็นนะก็ดูเท่เลยนะครับแล้วก็มันมีส่วนของเคิร์ฟที่บันไดที่ก่อนจะถ่ายต้นก็พาพี่เดินขึ้นไปต้นก็บอกว่าเนี่ยพี่ลองเดินดูพอมันเป็นวงรีแล้วมันก็จะอีกความรู้สึกนึงนะใช่ครับมันจะเดินแล้วมันจะเป็นไฟที่แบบไม่เหมือนวงกลมซะทีเดียวมันจะเดินแล้วมันจะอ้อมใช่ตีวงแล้วก็ตวัดขึ้นอย่างเงี้ยครับคือปกติถ้าเราเดินในวงกลมอ่ะจะรู้สึกว่ามันจะถึงเร็วกว่านี้อันนี้มันจะมีความแบบอ้อมย้อยๆนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ก็สัมผัสได้ถึงความฟรีฟอร์มในบางอย่างนะที่มันเป็นเสน่ห์ของวงรีเขานะใช่ครับแล้วก็ด้านบนเองต้นก็มีจอดเป็นสกายไลท์ด้วยใช่ครับนี่เนี่ยเราจะทำเป็นเหมือนสกายไลท์ให้มันไล่ลงมาที่ผนังขาวของเราครับแบบแต่ละเวลามันมีมิติระแบบกันแล้วก็ผนังขาวเองแล้วก็ทำการลบมุมครับให้มันโค้งสมูทให้มันรู้สึกเป็นสเปซไม่ได้เป็นแบบเหมือนห้องสี่เหลี่ยมครับผมแล้วก็มองมาด้านนี้ก็ยังคงเห็นตัวผนังคอนกรีตที่มันวิ่งโค้งต่อเนื่องกันมานะครับใช่ครับนี่คือเราจะเห็นแล้วว่าผนังที่เห็นจากข้างนอกเนี่ยทำหน้าที่ในการสร้าง privacy กันในบ้านจากข้างนอกจะมองไม่เห็นในบ้านเลยผนังฝั่งนี้จะบล็อกการมองเห็นเอาไว้ในขณะเดียวกันเนี่ยผนังส่วนนี้ทำหน้าที่ในการสร้างคอร์ดที่แยกมาเป็นคอร์ดพ็อกเก็ตคอร์ดด้านเล็กๆอย่างนี้ครับที่ให้แสงเข้าถึงได้แล้วก็กลายเป็นเหมือนฮาร์ดสเคปเป็นแลนด์สเคปส่วนหนึ่งอย่างเงี้ยครับเหมือนจุดแรกที่เรานั่งคุยกันเลยว่าพอส่วนของผนังโค้งมันไปเจอกับเหลี่ยมๆที่มันเป็นฉากเป็นมุมอะไรเงี้ยมันก็จะเกิดเป็นสามเหลี่ยมเป็นเว้าอะไรแบบนี้ขึ้นมาครับโอ้ต้นครับผมมุมนี้ดีเลยฮะใช่ครับอันนี้เป็นเหมือนกับคอร์ดภายในบ้านที่ living room จะมองเห็นต้นไม้เนี่ยครับกับผนังโค้งเนี่ยฮะครับมันเป็น impact ที่ดีแล้วก็โชคดีจังหวะแสงเงามันกระทบพอดีนะต้นไม้ไหวก็จะมีเงาเนี่ยครับเหมือนเป็นกรอบรูปเหมือนเงามันอยู่บนแคนวาสแล้วก็เป็นมุมที่ private มากครับไม่เห็นเพื่อนบ้านก็ไม่เห็นเราครับผมให้ต้นพูดถึงการดีไซน์ดูก่อนจริงฟังก์ชันก็คือเป็น living dining pantry นะครับที่ต่อเนื่องกันแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็จะเชื่อมต่อไปกับโซนห้องครัวที่เป็นครัวไทยหลังบ้านแล้วก็สามารถเดินต่อเนื่องไปที่โซนเซอร์วิสได้เลยก็คือแม่บ้านก็จะเข้ามาจากทางนี้ได้เลยครับแล้วก็จริงๆพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็จะมีดีไซน์เป็นประตูบานเลื่อน2ฝั่งเลยนะครับก็คือเปิดให้อากาศถ่ายเทได้นะใช่ครับ ventilation สามารถเปิดแล้วลมผ่านได้แล้วก็จริงๆทางขวามือนะครับก็จะเป็นที่ดินของคนในครอบครัวเหมือนกันของน้องชายก็อนาคตเฟส 2ก็จะต่อเนื่องไปเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งก็เลยเปิดไว้เผื่อเชื่อมต่อในอนาคตครับแต่ตรงนี้พี่แก๊ปจะเห็นว่ามันเป็น double space ผนังสูงแล้วก็จะมองกลับไปเห็นผนังคอนกรีตโค้งวงรีแล้วครับทั้ง2ชั้นเลยครับเป็น2มิติอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะทำหน้าที่ในการบล็อกแสงแดดไม่ให้แดดเนี่ยเข้าสู่ living area ที่เป็น2ชั้นของเราครับจริงๆทิศตะวันออกมันก็คือทางฝั่งหน้าบ้านนี่ใช่ไหมครับใช่ครับผนังด้านหลังตรงนี้ต้นก็จะมีทำเหมือนกับเป็นผนังคอนกรีตที่มันต่อเข้ามาจากข้างนอกเนอะใช่ครับจากผนังคอนกรีตนะครับมันเป็นการแบ่งโซนระหว่างคนในบ้านกับห้องเกสครับซึ่งห้องเกสฝั่งนี้ครับก็แก้เพนพอยต์หลายอย่างจากบ้านหลังอื่นที่ห้องเกสจะเหมือนเป็นห้องเล็กๆที่ถูกจัดให้เหลือที่ตรงนี้แล้วก็อยู่มันจะไม่ค่อยส่วนตัวเท่าไหร่แต่ในเขาจะเป็นส่วนตัวมากครับจากการกั้นโซนแล้วก็มีทั้งคอร์ด
ยาร์ดเป็นของตัวเองครับผมก็จริงแล้วตามแผนก็จะเป็นคนในครอบครัวเนี่ยแหละครับก็คือเป็นปู่ย่าตายายแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยใช้เป็นห้องเลี้ยงเด็กก่อนครับผมถัดไปตรงคอนโซลทีวีนะครับน่าจะออกแบบให้เป็นเหมือนแท่นก้อนหิน1แท่นนะครับที่มีแผ่นเหล็กที่เป็นหน้าบานเนี่ยมาพับอยู่แล้วก็จะเห็นรอยสนิมกับรอยหินอ่อนเนี่ยมันอยู่ด้วยกันครับประมาณนี้ตอนนี้ก็ให้ต้นพามาดูบริเวณ pantry นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีการคราฟให้มันเป็นไปตามสัดส่วน Golden Ratio ของเรานะครับเริ่มจากตัวไอแลนด์นี้ก่อนเลยใช่ครับพี่แก๊ปก็คือเราอยากจะสร้างอาร์ตพีซสักอันหนึ่งที่เป็นการใช้งานด้วยครับอยู่ในบ้านเราก็เลยมองว่าไอแลนด์เนี่ยเหมาะมากเพราะมันอยู่ตรงกลางอยู่แล้วแล้วก็ตัวมันเองเลยดีไซน์มันดูเป็นความแมสซีฟตันๆนะครับซึ่งเราก็ได้ไอเดียว่าฟังก์ชันของมันคือถ้าเคาน์เตอร์ที่ดีเนี่ยต้องมีการเว้านั่งได้ถึงสะดวกแบบนี้ฮะเราเลยเอาเส้นเว้าเนี่ยมาจากสัดส่วนของผนังโค้งของวงรีส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนที่ยาวป้านสุดจากมุมถึงมุมครับเราจะปาดวงรีไปแล้วก็มอฟแบบ3มิติขึ้นมาที่มุมข้างบนเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมครับก็เป็นการหล่อคอนกรีตทั้งชิ้นเลยครับครับแล้วก็ตัวผิวหรือว่า texture ลวดลายที่เราเห็นเนี่ยตอนแรกพี่ก็คิดว่าเหมือนเป็นหินขัดธรรมดาแต่ต้นมีวิธีการทำที่พิเศษขึ้นกว่าเดิมใช่ครับคือเราตั้งใจจะให้มันเทียบกับคอนกรีตจริงๆครับอยากให้ผิวมันเหมือนจริงๆแล้วเลยมีการผสมมิกซ์ครับเข้าไปพิเศษหน่อยนะครับมีการใส่ซีเมนต์ใส่ผงสีนะครับเทียบกับคอนกรีตแล้วก็การใส่มิกซ์ครับให้มันได้เกล็ดหินเนี่ยไซส์เดียวกันแล้วเราก็เลือกเกล็ดหินที่เป็นสีดำนะครับพอขัดมาก็จะเกิดเป็นเซกชันที่เห็นหน้าตัดหินชัดแบบนี้ครับดูเป็นผิวคอนกรีตเลยก็จะแมทช์กับมือจับที่อยู่หน้าตัวเก็บโมเดลรถใช่ครับตรงทางเข้าโฟเย่นะถ้าใครยังจำได้นะครับเดี๋ยวจะเห็นอีกหลายๆจุดเลยครับมันจะล้อกันในบ้านแล้วก็ต่อเนื่องมาด้านหลังนี้ครับตอนแรกก็ดูเหมือนจะเป็นเคาน์เตอร์ธรรมดาแต่จริงๆแล้วท็อปมันก็มีความพิเศษครับใช่ครับขอบที่เราเห็นมันยึกยักบินๆเนี่ยนี่คือตั้งใจทำเลยตั้งใจครับไม่ได้แบบเกิดจากการช่างกระแทกไม่ใช่ครับเราตั้งใจเลยครับเพราะว่าเราตีโจทย์ว่าโอเคมันต้องดูแลง่ายผมว่าเป็นหินนี่แหละเหมาะสุดนะครับทีนี้ทำไงดีกับบ้านที่เป็นแบบสัจจะวัสดุแบบนี้ครับเลยทำการทดลองที่จะกระเทาะหน้าออกครับซึ่งก็มีการทดลองกับผู้เหมาหลายรอบครับจนได้แซมเปิลที่โอเคทั้งผมเองแล้วก็เจ้าของเองเนี่ยชอบเหมือนกันนะครับก็เป็นการกระเทาะที่ถี่หน่อยครับเพื่อให้ขอบเนี่ยเอามาเป็นขอบที่เป็นผิวด้านแล้วก็จะเห็นรอยแร่ครับที่แกปมันจะแบบเชื่อมต่อกันเป็นแบบ3มิติเลยจะเห็นว่าสัจจะจริงของหินจริงๆเนี่ยมันคือผิวด้านนี่แหละครับแต่เพียงที่เราเอามาใช้เนี่ยมันคือการขัดหน้าให้มันเงาประมาณนี้ครับก็จะเห็นว่าอย่างการกระเทาะเนี่ยก็มีทั้งแนวนี้นะครับด้านบนข้างๆนี่ด้วยนะครับเหมือนตั้งใจทำให้มันเหมือนเป็นกรอบครับเป็นเฟรม4ด้านเลย4ด้านเลยโอเคฮะแล้วก็นอกเหนือจากส่วนของ pantry ตรงนี้เนี่ยจุดที่อยากให้ต้นพูดถึงเพิ่มเติมก็คือห้องน้ำ powder room ครับผมจริงๆคือเมื่อกี้เราเดินผ่านมาบริเวณคอริดอร์นะครับด้านในเองก็ถือว่ามีหลายๆส่วนเลยที่เราเอาโค้งวงรีมาเล่นด้วยใช่ครับคือมันเริ่มจากข้างในเนี่ยครับมันเป็นห้องที่อยู่ตรงกลางบ้านเราอยากให้ตัวผนังห้องน้ำเนี่ยเป็นผนังรับน้ำหนักด้วยครับก็น่าจะหล่อขึ้นมาแล้วก็หล่อเป็นสัดส่วนเดียวกันกับวงรีที่เป็นคอร์ดยาร์ดของเราย่อสเกลลงมาก็จะเกิดเป็นฟังก์ชันในการใช้งานห้องน้ำที่พิเศษหน่อยมีทั้งด้านตื้นกับด้านยาวครับแล้วก็จะค้าเข้าไปครับที่เราใช้ผนังเนี่ยเป็นผนังคอนกรีตปลายไม้แบบนะครับแล้วก็ตั้งใจวางไม้แบบให้มีช่องห่างระหว่างกันนิดนึงตอนหล่อพอหล่อเสร็จปุ๊บเนี่ยให้ปูนตั้งใจปริ้นออกมานิดนึงครับสังเกตจะเห็นไลติ้งพอลงมาจากด้านบนนะจะเห็นว่าเป็นเงาที่มันแบบพิเศษเพราะว่าพอปิ้นมันก็จะเหมือนเป็นเส้นๆนะแล้วก็บางทีแบบยึกๆหน่อยอันนี้สวยมากครับผมก็ขอคือแบบโอ้โหใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับครึ่งล่างครับเราก็ทำการทำเป็นหินขัดเนื่องจากว่าห้องน้ำเนี่ยต้องมีการดูแลรักษาที่ง่ายนะครับการทำความสะอาดห้องน้ำก็เลยทำเป็นหินขัดลงมาถึงพื้นครับส่วนพื้นก็จะเป็นฟลอร์แปลนที่เป็นวงรีครับก็จะมีการคราฟอีกให้เป็นแพทเทิร์นของลูกเล่นอีกก็คือเราหินที่เหลือจากใต้บันไดที่เป็นหินวงรีนั่นนะครับเอาหินอ่อนสีฟ้าเนี่ยมาตัดเป็นแพทเทิร์นเล็กๆเพราะมันเป็นเศษแล้วเอามาวางเป็นแพทเทิร์นแล้วก็ขัดกับหินขัดก็จะกลายเป็นลายหินที่แบบพิเศษอีก1อันเหมือนมันฝังไปด้วยกันเลยนะฮะใช่ครับก็คราฟไปอีกแล้วก็มีไอเดียครับว่าอยากให้มันมีอาร์ตพีซขึ้นมาอีกเหมือนกันก็คือตรงซิงค์ของเราครับออกแบบให้เป็นคอนกรีตแล้วก็หล่อขึ้นมาจบงานด้วยผิวหินขัดจากพื้นผนังไล่มาเป็นอ่างล้างหน้าเลยใช่ครับแล้วก็คว้านเป็นรูปวงรีแล้วเราก็มีการซ่อนงานระบบนะครับให้มันสวิตช์ได้จากด้านหลังเป็นห้องครัวครับประมาณนี้ครับเพราะว่าจริงๆตัว powder room กับห้องครัวเนี่ยคือมันติดกันหันหลังชนกันเลยชนกันใช่ครับก็รวบงานระบบเป็นชาร์ปเดียวกัน
ครับผมทุกชิ้นมันก็จะมีสตอรี่มีเรื่องราวของมันใช่ครับแล้วเจ้าของก็จะรู้สึกว่าเนี่ยหาที่ไหนไม่ได้แล้วแน่ใช่ครับคือจริงๆมันจะจบง่ายๆด้วยการที่สเปคมาแล้วก็มาติดตั้งอะไรเงี้ยพวกนี้มันง่ายมากแต่ผมเชื่อว่าเราเป็นดีไซเนอร์ครับเราสามารถผลักดันให้งานมันไปได้ไกลกว่านั้นอีกเราสามารถลงรายละเอียดนั่นคือการใส่ใจครับแล้วก็ไม่ได้บังคับเจ้าของนะครับทีนี้ถ้าเกิดถามแทนคนที่ดูอยู่ถ้าเกิดเขาอยากจะออกแบบให้ต้นออกแบบแล้วเราอยากได้อินทีเรียแบบนี้บ้างถ้าพูดกันถึงในเรื่องคอสเลยเขาก็ต้องเพิ่มบัดเจ็ตของงานที่ขึ้นเยอะไหมครับไม่เพิ่มเลยครับคือผมมองว่าอันเนี้ยคอสไม่สูงกับการที่เป็นแบรนด์มาบิวให้แน่นอนนะครับมันคือคอสของเวลาของดีไซเนอร์ที่ต้องแบบนั่งคิดค้นนั่งทดลองดังนั้นก็คือถือว่าในการที่เราคราฟให้พวกนี้มันก็รวมอยู่ในคอสอินทีเรียที่เราได้จ้างเราก็จะดูแล้วว่าโอเคบัดเจ็ตทั้งหมดบ้านมีประมาณนี้นะเราก็จะบริหารให้มันเหมาะสมครับผมเพราะสังเกตในงานของลูกเล่นนะครับเราจะไม่ได้มีการตกแต่งที่เป็นแบบ decoration เลยครับทุกอย่างมันคือเพียวๆ space มันครับเฟอร์นิเจอร์ก็แทบจะเป็นแบบชิ้นพีซลอยๆประมาณนี้ครับแต่เราก็จะมาใส่ใจกับมาใส่ใจกับดีเทลโอเคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้เราจะให้ต้นพาไปดูชั้น2กันต่อครับครับผมอันนี้มันเห็นเงาโค้งตามด้วยนะใช่ครับก็คือแบบมันเป็นเงาที่คอนกรีตเนี่ยบล็อกแดดแล้วก็จะเห็นเป็นเชฟแบบนี้ครับก็คือนอกจากว่าเราจะสัมผัสมันได้จากรูปทรงที่ว่างเนี่ยเราสัมผัสมันได้จากแสงและเงาด้วยครับตอนนี้ต้นก็พาขึ้นมาชั้น2แล้วนะครับพอขึ้นมาก็จะเห็นว่าการดีไซน์ก็จะเป็นแบบเหมือนโถงคอริดอร์ยาวๆจริงก็จะเหมือนด้านล่างเลยนะใช่ครับแล้วก็จะแตกออกสู่ห้องเนี่ยจะอยู่2ฝั่งปีกซ้ายปีกขวาเลยใช่ครับคือตั้งใจจะแบ่งให้เป็นโซนฝั่งนี้จะเป็นมาสเตอร์ทั้ง2ห้องครับผมแล้วก็มีกั้นกลางด้วยโถงบันไดคอร์ดยาร์ดที่เป็นเซอร์วิสชั้น2และหลังคาได้นะครับแล้วก็จะมีดับเบิลสเปซแล้วก็ริมสุดจะเป็นเหมือนห้องเกสอีกห้องนึงครับห้องญาติๆมานอนได้แสดงว่าชั้น2ก็มีแค่3ห้องนอนเลยนะมี3ห้องนอนใช่ครับแต่ว่าจริงๆตรงนี้ก็ถือว่าเป็น1ไฮไลท์นะครับก็คือระหว่างที่เราเดินผ่านตามคอริดอร์เนี่ยก็จะมองย้อนกลับไปยังสเปซวงรีตรงกลางได้เห็นวงรีอีกแบบนึงเห็นวงรีจากฝั่งที่กว้างครับจริงๆก็จะรู้สึกถึงเหมือนการโอบล้อมนะครับพี่จะเห็นอย่างนึงก็คือมันเป็นลักษณะเหมือนมันมิเรอร์กับฝั่งกันนะคือชั้น1ข้างล่างเนี่ยมันจะมีส่วนคอร์ดเบลตรงนี้แต่ชั้น2มันจะมีมาอยู่ฝั่งนี้แทนใช่ไหมใช่ครับแล้วก็อย่างนึงที่อยากถามมันจะเป็นในส่วนของดีเทลของฮาร์ดสเคปนิดนึงกันครับเพราะว่าอันนี้ต้นก็ออกแบบเองนะใช่ครับพอเรามองลงไปด้านล่างก็จะเห็นว่าคือมันมีไอ้กระบะต้นไม้2อันแหละอันนึงจะเป็นกลมๆเลยอันนึงจะเป็นเหมือนตัว C คือตั้งใจว่าอยากให้กระบะต้นไม้ที่เราทำเป็นสเกลใหญ่เนี่ยครับอันแรกเนี่ยครับเป็นกระบะแล้วก็นั่งล้อมรอบกันได้นั่งล้อมใต้ต้นไม้กับอันเนี่ยเป็นตัว C ครับเพื่อให้สามารถเข้าไปนั่งล้อมวงข้างในได้เป็นอีกคาแรคเตอร์นึงหรือว่านั่งล้อมข้างนอกก็ยังได้อยู่เหมือนกันนะครับอันนี้จริงๆต้นไม้ที่พี่วินเลือกมาตรงกลางหลักๆก็จะเป็นเสม็ดขาวใช่ครับแล้วก็เป็นฟอร์มที่เราคุยกันว่าโอเคอยากได้ต้นไม้ที่แบบดูป่าๆหน่อยคือฟอร์มไม่ได้แบบชัดเจนมากให้มันดูธรรมชาติที่สุดเหมาะกับตัวบ้านครับอีกหนึ่งดีเทลที่อยากถามต้นก็คือพอเราขึ้นมาด้านบนเนี่ยครับเราก็จะเห็นว่าตัวขอบหรือว่าสันด้านบนเนี่ยเหมือนต้นจะทำเป็นร่องแล้วก็พี่เห็นเหมือนมีท่อเป็นจุดระบายน้ำเหรอฮะใช่ครับเราทำเป็นเหมือนกัตเตอร์บนท็อปหลังคาเลยครับโดยการที่สโลปเข้าไปทำเป็นร่องน้ำครับวิ่งตลอดรอบผนังเลยแล้วก็ต้องซ่อนท่อเข้าไปครับซึ่งท่อนี้จะเป็นท่อเดรนน้ำฝนนะครับต้องซ่อนแต่ตอนที่เราวางแผนตอนแรกเลยทำให้มันไม่มีคราบน้ำเนี่ยเลอะออกมาที่รอบนอกของผนังโอ้นี่สำคัญนะครับถ้าไม่งั้นมันก็จะเป็นคราบลงมาตรงผนังเลยไม่สวยระยะยาวนะใช่ครับโอเคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้ก็จะให้ต้นพาไปดูมาสเตอร์เบดรูมก่อนเลยครับครับผมได้ครับห้องนี้เป็นห้องที่ผมแบบชอบมากครับชอบมากอันนี้ก็เข้ามาอยู่ในมาสเตอร์เบดรูมนะครับแล้วมุมที่ทุกคนเห็นจากกล้องก็เป็นมุมที่ส่วนตัวพี่รู้สึกว่ามันเป็นมุมที่ว้าวมุมนึงนะครับเพราะว่าเราจะเห็นถึง Impact แล้วก็ Effect ที่มันเกิดขึ้นของตัวผนังคอนกรีตนี้นะครับใช่ครับก็ถ้าพูดถึงมุมนี้ครับมันคือการวาง layout ให้ห้อง Master Bedroom เนี่ยครับความกว้างเนี่ยเท่ากับกรอบของวงรีครับแล้วพอเราเข้ามาในห้องเนี่ยครับเราจัดการด้านหน้าเนี่ยเป็นกระจกหมดเลยครับเราก็จะเห็นสเปซของ
negative ที่เป็นวงรีทั้งหมดเนี่ยครับที่มันขนานกับห้องมาสเตอร์ทุกเช้าตื่นนอนมาจะเจอสเปซนี้ครับซึ่งค่อนข้างพิเศษมากมันเป็นที่ว่างที่เราทิ้งเอาไว้ตั้งแต่แรกมันเหมือนกับเราตั้งใจจะไม่สร้างอย่างที่ผมบอกว่าจะไม่สร้างที่ว่าง1 อันครับซึ่งมันก็เกิดเป็นเอฟเฟกต์ที่มันพิเศษบรรยายไม่ได้ครับแกปมันเหมือนเป็นที่ว่างที่มันแบบอินฟินิตี้แล้วมันไหลไปทุกที่ทุกทางครับถ้าย้อนกลับไปพี่เชื่อว่าบางคนเองเนี่ยพอเวลาเราพูดถึงคำว่า space บ่อยๆเงี้ยแล้วคำแปลของมันคือคำว่าที่ว่างหลายคนเองก็อาจจะมองว่าที่ว่างมันแล้วความหมายมันคืออะไรวะแล้วที่ว่างมันจะดียังไงหรือส่งผลยังไงกับการอยู่อาศัยหรือสถาปัตยกรรมเนอะที่วันนี้ก็น่าจะเป็นที่ก็ทำให้เราเห็นได้ว่านี่แหละที่ว่างที่พิเศษมันเป็นอย่างนี้ครับผมแล้วก็จากมุมนี้ครับพี่แก๊ปเราจะมองไม่เห็นเพื่อนบ้านเลยครับเพราะว่าตอนที่เราออกแบบเนี่ยก็มีการคำนวณต่างๆแล้วว่าทิศมุมมองหรือเพื่อนบ้านเราสูงเท่าไหร่ผืนนี้มันจะกวาดทั้งหมดเป็นวงรีแล้วก็บังเพื่อนบ้านหมดเลยเราจะเปิดเฉพาะช่องที่ต้องการจะให้เจ้าของบ้านเห็นจริงๆนั่นก็คือขอดตรงกลางส่วนหน้าบ้านแล้วก็ยืมต้นไม้จากเพื่อนบ้านที่เป็นส่วนกลางของหมู่บ้านครับแล้วก็ท้องฟ้าที่เป็นของเราแล้วก็อีกความพิเศษนึงครับพี่แก๊ปจะสังเกตว่าผนังวงรีของเราเนี่ยมันไม่ได้หายเข้าไปในตึกมันเห็นออกมาทั้งฟอร์มมันเลยครับก็คือสันของผนังคอนกรีตยังคงอยู่เพราะว่าเราใช้วิธีการoffset ออกมาแล้วก็ทำเป็นคานยื่นเนี่ยเข้ามาชนแทนที่จะเอาตัวผนังเข้าไปกินในอาคารและบ้านเนี่ยก็จะมีเส้นสายที่มันแบบคมมากครับไม่ว่าจะเป็นแบบมิติของระดับพื้นของผนังที่มาชนกันมันจะเป็นแบบความเนื้อเป็นเส้นมาเจอกันครับผมซึ่งจริงๆถามว่าถ้าต้นอยากทำให้มันกลืนกันหรือต่อกันมันง่ายกว่ามันก็ทำได้นะอันนี้พี่ว่าเหมือนก็อาจจะมองเป็นอีกมุมนึงก็ได้ว่าเราก็อยากจะโชว์เหมือนโชว์ทุกมิติของมันนะใช่ครับแล้วก็อย่างมุมนั้นครับที่มันแปะกันนะครับจะเห็นว่าลายไม้แบบก็ตรงกันกับชั้นล่างใช่แล้วก็ล้อไม้แบบที่เราแบ่งมาก็จะเป็นจังหวะเดียวกันหมดเลยซึ่งความยากของมันอีกก็คือว่าไอ้ลายไม้แบบที่เกิดขึ้นนะครับเราต้องทำแบบแล้วก็แฟบมันคนละdimension กันเนื่องจากว่าวงในครับเส้นรอบรูปมันน้อยกว่าวงนอกต้องมีการเคลียร์ระยะที่เป๊ะมากแล้วก็ไทล็อกที่เห็นเป็นรูพวกนี้ครับมันคือตัวที่ยึดไม้แบบนะครับมันต้องวิ่งเข้าหาศูนย์กลางแบบไม่เท่ากันในแต่ละเส้นใช่ครับต้องเคลียร์ตั้งแต่แบบแล้วก็ตอนก่อสร้างด้วยครับผมจริงๆคือแค่ฟังก็รู้สึกยากแล้วตอนทำจริงโอ้โหมันยิ่งต้องเคลียร์ตรงนี้ให้มันเป๊ะมากๆเลยครับใช่ครับทีนี้มาดูการออกแบบแปลนของห้องนอนนี้บ้างนะครับต้นมีการออกแบบไว้ยังไงบ้างก็ตั้งใจออกแบบให้ห้องนี้ครับมีความเป็น Open Plan แล้วก็ให้รู้สึกโล่งและโปร่งที่สุดด้วยการที่วางให้ตรงกลางเนี่ยเป็นเหมือนไอซ์แลนด์แล้วก็เดินได้รอบครับจากตรงนี้เนี่ยสามารถเดินเข้าไปผ่าน Walk Eco-Set ข้างหลังแล้วทะลุไปห้องน้ำได้เลยครับก็คือแทบไม่มี partition กั้นเลยครับผมแต่ว่าสามารถเลื่อนบานเลื่อนเพื่อปิดตอนนอนได้ครับจากตรงนี้เนี่ยจะเห็นผนังคอนกรีตครับที่มันต่อเนื่องจากข้างนอกครับวนเป็นวงรีและโค้งเข้ามาเป็นผนังกั้นห้องของห้องน้ำให้รู้สึกแบบสัมผัสมันได้เลยครับครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ภายในห้องน้ำของ Master Bedroom แล้วนะครับก็จะเห็นการดีไซน์พูดถึงอย่างแรกก่อนเลยกันก็คือส่วนของสกายไลท์ด้านบนครับก็คือเราตอนเราหล่อหลังคาครับเราก็หล่อแล้วทิ้งไว้ให้มีแกปนะครับแล้วก็เราก็ทำให้คานตัวนี้ครับมันเปลื่อยเลยไม่ต้องไปฉาบมันผมมองว่ามันเป็นส่วนที่ค่อนข้างสวยสัดจัดมากๆผมซ้ายก็เห็นเป็นคาน3 เส้นพอเป็นช่วงบ่ายครับแดดก็จะเริ่มโค้งไปถึงหลังบ้านก็จะมีเงาที่พาดคานก็เป็นเอฟเฟกต์หนึ่งครับแล้วก็ทำให้ห้องน้ำมันได้แสงเลยนะใช่ครับแล้วก็พอไล่มาส่วนของอ่างล้างหน้าตรงนี้ก็คือดีเทลเดียวกับตรง pantry ใช่ไหมครับใช่ครับก็เราก็คราฟให้ตรงนี้มันเป็นซิงค์ที่เราดีไซน์ให้เป็นฮีทซันเฮอร์แล้วก็ยาวทั้งหมดเนี่ย5 เมตรกว่าให้มันรู้สึกเอฟเฟกต์ของสเกลแล้วก็ยาวไปกับผนังผืนคอนกรีตตัวนี้ครับแล้วก็ทำให้มันหนาหน่อยเนื่องจากเราจะซ่อนตัว P-tab ไว้ข้างล่างมันก็จะมองไม่เห็นอุปกรณ์ถ้าความหนามันพอดีนะครับแล้วก็ตัวอ่างนี่เองครับก็เป็นสัดส่วนของวงรีที่เราเอามาขยี้ซ้ำแล้วก็ทำเป็นซิงค์แบบปาดคนละดีเทลกันชั้น 1มันจะเป็น powder room แบบลงไปเลยแต่นี่คือแบบอีกมิตินึงครับผมแล้วก็มีการเพิ่มลูกเล่นครับด้วยการใส่หินขาวเข้าไปเพิ่มครับสังเกตจะมีแบบหินดำและหินขาวด้วยในชั้นนี้ใช่ครับแล้วก็ส่วนด้านข้างนี้จะเป็นห้องชาวเวอร์กับห้องวางสุขภัณฑ์ใช่ไหมครับใช่ครับก็จะทำเป็นกระจกเปลื่อยๆให้ทั้งหมดมาดูต่อเนื่องกันแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นคอร์ดยาร์ดที่แชร์ครับแล้วก็ที่ต้นบอกคือมันก็จะเป็นส่วนของ walk-in closet หรือว่าส่วนแต่งตัวที่ตู้เสื้อผ้ามันก็จะ
ล้อมถึงห้องน้ำเลยใช่ครับคือมันจะยาวตั้งแต่ห้องนอนครับล้อมถึงห้องน้ำคือทุกส่วนเนี่ยทั้ง3โซนห้องนอนห้องน้ำห้องแต่งตัวเนี่ยมันจะเบลนด์กันเป็นเหมือนห้องเดียวกันเลยเพื่อให้ห้องมันดูกว้างครับผมนี่ต้นมีดีเทลในส่วนของตัวกระจกด้วยใช่ไหมฮะใช่ครับจากตรงนี้ครับจะเห็นว่าผนังคอนกรีตเนี่ยมันหล่อแบบเรียบเนียบมากเลยครับเพราะว่าเราเอางานระบบเนี่ยซ่อนไว้ในคอนกรีตหมดเลยไม่ว่าจะเป็นก๊อกนะครับช่องระบายน้ำต่างๆเนี่ยมันถูกฝังตั้งแต่แรกนั้นเนี่ยการทำแบบมันต้องละเอียดมากต้องรู้ต้องว่าเราใช้สุขภัณฑ์รุ่นไหนยี่ห้ออะไรตำแหน่งไหนตั้งแต่วันที่เราออกแบบเลยครับแล้วก็เราต้องคอยเข้ามาดูหน้างานแล้วก็คอมไบน์แบบกันนะครับแล้วก็อย่างนึงที่อยากทำให้ได้เลยคืออยากให้ผนังคอนกรีตเนี่ยโชว์ผืนเยอะเราเลยทำให้กระจกเนี่ยมันเป็นแบบเฉพาะพื้นที่2หน้าแล้วก็เน้นเรื่องความยาวแทนให้มันเห็นเนื้อคอนกรีตข้างล่างข้างบนเราใช้งานอยู่แล้วก็มันจะขนานไปกับเส้นคอนกรีตครับลายเดียวกันแล้วก็ไปจบกับชั้นสแตนเลสครับให้มันเนียบโอเคเดี๋ยวจากนี้ให้ต้นพาไปดูห้องนอนอื่นต่อนะครับได้ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในอีกหนึ่ง master bedroom นะครับซึ่งจะอยู่ฝั่งด้านหลังบ้านใช่ครับพอเข้ามาปุ๊บนี่มันจะเป็นพื้นที่ส่วนของ walk-in closet ก่อนเลยใช่ไหมครับใช่ครับก็ตั้งใจจะให้โซนเนี่ยครับมันเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ครับสมมติว่าถ้าคุณลูกโตขึ้นอาจจะมีกิจกรรมเช่นเป็นมุมดนตรีมุมศิลปะต่างๆเวิร์กช็อปได้ในห้องนี้เลยครับครับผมก็จะวางให้เป็น walk-in closet ครับแล้วก็ connect ไปที่ด้านหลังนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับแล้วก็จะมีคอร์ดยาร์ดที่เป็นเหมือน1/4ของวงรีของเราแล้วก็มองเห็นกระบะต้นไม้รูปวงรีผสมกันด้วยนะครับแล้วก็ท่านจะเอียงมาเพื่อให้เห็นพื้นที่สีเขียวเยอะขึ้นแล้วก็ตรงนี้มีประตูบานเลื่อนครับพอเปิดนอนครับก็จะกั้นเซสชั่นเป็นสัดส่วนครับก็จะเห็นสวนทั้งห้องนั่งเล่นตรงนี้ครับกับห้องนอนได้เลยครับโอเคทีนี้อยากให้ลงดีเทลส่วนของห้องน้ำนิดนึงครับมันจะมีจุดที่พี่คิดว่าน่าสนใจก็คือตัวผนังเนี่ยต้นจะเรียกมาเป็นกระเบื้องนะใช่ครับแล้วก็มันจะมีส่วนที่เราแบ่งแยกระหว่างตัวชาวเวอร์กับโซฟานี่ครับเราก็ทำเป็นผนังแบบโค้งๆด้วยใช่ครับเป็นกระเบื้องเผาชิ้นเล็กๆนะครับแล้วมันก็เหมาะกับการวางให้มันเป็นรูปโค้งเราเลยทำการเหมือนเบิ้ลผนังขึ้นมาครับแล้วก็วางเป็นแบบ radius แล้วก็ทุกแผ่นเส้นจะตรงกันเป็นความเนียบอีกเหมือนกันครับก็ถือว่าทำให้ห้องน้ำนี่มันดูมีความน่าสนใจขึ้นมาเยอะเลยนะครับใช่ครับเราก็เดินมาที่ปีกอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ยังคงเป็นคอริดอร์แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีส่วนของดับเบิลรูมที่เชื่อมต่อไปถึงชั้นล่างนะครับใช่ครับแล้วก็ยังคงได้วิวต้นไม้นี่เหมือนเดิมใช่ครับมันคือต้นมะรุมครับต้นมะรุมพี่วิทย์เลือกมาเหมาะมากครับก็คือลำต้นมันเท่ใหญ่และมี texture แล้วพอขึ้นไปบนใบครับมันพลิ้วครับพอมีลมพัดมีเงามันรู้สึกเป็น movement ของผนังนี้ครับผมครับแล้วก็ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งก็จะเห็นเป็นตัวผนังคอนกรีตนะครับครับผมอันนี้ก็จะมาโอบล้อมฝั่งนี้ครับหนึ่งคือเป็นสตรัคเจอร์นะครับสองคือมาสร้างความ privacy กับห้องนอนชั้นบนแล้วก็บล็อกแสงแดดไม่เข้าถึง living space ข้างล่างครับผมครับแล้วก็ปลายสุดก็คือเป็นประตูของห้องนอนห้องสุดท้ายนะครับใช่ครับห้องนี้ครับอย่างแรกเลยคือเป็นห้องเกสครับห้องนี้ก็จะมองไม่เห็นห้องมาสเตอร์เพราะว่านี้เหมือนอยู่นอก boundary ของวงรีแยกสัดส่วนชัดเจนต่างคนต่างมีพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองแล้วก็เป็นห้องที่ฟังก์ชันครบครับก็คือมีห้องนอนพื้นที่แต่งตัวแล้วก็ห้องน้ำครับดูบ้านเสร็จเรียบร้อยนะครับต้นเราก็มาปิดคลิปกันที่มุมคอร์ดวงรีตรงกลางทีนึงนะครับมันมีความรู้สึกอย่างหนึ่งคือตัวผนังคอนกรีตหล่อเนี่ยมันเหมือนมันทำให้เรารู้สึกคามหรือสงบเหมือนกันและในอีกมุมนึงเนี่ยด้วยสเกลสัดส่วนมันที่ใหญ่มากเนี่ยบางทีเหมือนมันก็ข่มเอาไว้เหมือนกันเหมือนก็อยากถามต้นเหมือนกันว่าในแง่ของการก่อสร้างจริงๆมันมี process ที่ก็ไม่ได้ง่ายเลยใช่ครับเพราะว่าอันนี้เราก็คุยกันหลังไมค์ว่าแบบต้นก็เล่าให้ฟังถึงแบบโอ้วิธีการกว่าจะได้มาอะไรใช่ครับก็เลยอยากให้ต้นเล่าให้คนดูคลิปได้ฟังนิดนึงครับว่าแบบมันมีวิธีการยังไงบ้างเผื่อเกิดมีใครอยากจะทำแบบนี้เพราะจริงๆมันก็ยากอยู่อย่างเงี้ยครับผมพูดถึงขั้นตอนของที่จะได้มาซึ่งสิ่งเนี้ยครับมันมีหลาย process มากๆก็เรียกว่าทุก process เนี่ยลูกเล่นเราอยู่ในทุกขั้นตอนเลยแล้วก็ภูมิใจทุกขั้นตอนเลยเพราะมันเป็นการร่วมมือร่วมใจกันทั้งแบบเจ้าของบ้านผู้แบบผู้รับเหมามันจะขาดใครเลยไม่ได้จริงๆมันต้องมีความตั้งใจร่วมกันครับ
อย่างเช่นตั้งแต่เริ่มแรกเลยครับก่อนเราจะหล่อได้ขนาดนี้ทั้งหมดครับเราทำการ mock up ก่อนครับขนาด1 เมตรคูณ2 เมตรเป็นผนังเปล่าๆกันเลยตั้งไว้ที่หน้าไซต์ครับหล่ออยู่ประมาณ 4-5 ชิ้นเพื่อได้รู้ว่าการหล่อมันยากแค่ไหนครั้งแรกจะหล่อมาแล้วโอเครูพุนเยอะมากเลยผิวไม่เรียบนะครับอาจจะเกิดจากฟองอากาศเรียนรู้แล้วโอเคงั้นแก้ไขปัญหาคุยกันมี PM มาช่วยดูด้วยนะครับแล้วก็develop ไปใหม่นะครับก็โอเคแก้ไขปัญหาได้แล้วแต่ว่าจะมีเรื่องของตอนแกะแบบอาจจะแกะแล้วมีการครูดทำให้มันมีลายแนวตั้งอีกอะไรแบบนี้ครับก็จะเกิดแต่ละขั้นตอนหรือแผนที่3เนี่ยมีการหล่อโดยการลองวางบล็อกเข้าไปเพื่อฝังระบบชาเลนจ์เข้าไปอีกเป็นยังไงหรือว่า100/4เนี่ยลองหล่อแล้วก็ลองให้ทำรางน้ำดีเทลที่เราต้องการกันน้ำอีกแล้วก็ทดสอบเรื่องการโคตติ้งอีกว่าแบบไหนแบรนด์ไหนจะโคตติ้งได้ดีที่สุดในมุมของเราอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นการเช็คว่าดิบของลูกเล่นดิบของเจ้าของบ้านทั้งผู้หญิงผู้ชายมันคือจุดไหนที่ตรงกันอันสำคัญที่สุดเลยครับแล้วทีนี้พอมาถึงขั้นตอนการที่มันต้องโค้งอ่ะต้องได้บอกว่ามันมีเรื่องของไม้แบบก็ต้องอีกแบบนึงรัศมีความโค้งที่เป็นวงรีอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมถูกต้องครับขอเกริ่นจาก typical detail ของผนัง load bearing wall ที่มันสร้างยังไงก่อนนะครับก็คือเริ่มจากโดยทั่วไปเนี่ยจะต้องมีไม้แบบประกบซ้ายขวานะครับตรงกลางนี้จะเป็นพื้นที่ของการวางเหล็กเป็นข้ออ้อยวางเป็นกริดลายแน่นมากๆนะครับมันเหมือนเป็นเสาที่มาต่อกันเป็นผืนทีนี้ต้องมีอุปกรณ์ชิ้นนึงครับมันเรียกว่าไทล็อกนะครับมันเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ยึดเป็นตัวไขให้ไม้แบบเนี่ยมันไม่หลุดออกจากกันเวลามีการเทคอนกรีตที่น้ำหนักเยอะเข้าไปครับไม่งั้นมันก็จะแบะจะปิดออกจากกันใช่มันก็คือรอยที่เราเห็นเป็นรูๆแพทเทิร์นตรงนี้ครับนี่คือไทล็อกครับซึ่งเราต้องดีลกับสิ่งนี้นะครับหาวิธีการก่อสร้างให้มันเหมาะกับบ้านหลังนี้หาวิธีการแกะที่สวยแล้วก็จบฟินิชชิ่งที่สวยนะครับทีนี้ถ้ามันเป็นโค้งเนี่ยก็ยิ่งยากเข้าไปครับพี่แก๊ปเพราะว่าเริ่มจากแพทเทิร์นไม้แบบครับที่เห็นตรงนี้เนี่ยเราใช้ความยาวที่2.40 เมตรเป๊ะๆเลยตามมาตรฐาน2.40 เมตรนะครับความกว้างเนี่ยที่1.20 เมตรแต่ผนังเราสูง4 เมตรครับเลยจึงแบ่งให้ความสูงเนี่ยเป็นที่1 เมตรนะครับจากนั้นเนี่ยได้แพทเทิร์นละ1 เมตรคูณ2.40 เมตรเรามาแบ่งไทล็อตอีกครับให้อยู่แบบเฉลี่ยกัน6 รูให้สวยงามนะครับซึ่งอยู่ตรงนี้มันจะ6ก็ได้4ก็ได้8ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับขึ้นอยู่กับความหนาของคอนกรีตยิ่งหนายิ่งต้องไทล็อตถี่หน่อยไม่ให้มันปีออกจากกันสำหรับผืนนี้เนี่ยวิศวกรคำนวณแล้วว่าต้องมี6 รูแล้วก็จัดให้มันเป็นกราฟิกประมาณนี้บนผนังนะครับทีนี้พอเราวางอยู่บนผนังโค้งที่เรียกว่าเป็นวงรีนะครับวงรีเนี่ยจะมีความซับซ้อนอีกครับว่าเส้นผ่าศูนย์กลางมันไม่เท่ากันเลยแต่ละจุดนะครับทีนี้มันต้องแบบเหมือนตั้งนั่งร้านแบบเพื่อตีเส้นขนาดใหญ่เหมือนเราวาดขึ้นมา1 ชิ้นก่อนแล้วก็ไม้แบบเองเนี่ยเรียกว่าเส้นลอดรูปภายในกับภายนอกเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะครับภายในเนี่ยมันจะเป็นเส้นที่สั้นกว่าแพทเทิร์นจะต่างกับข้างนอกต้องเคลียร์ดิเมนชันเนี่ยให้คนละดิเมนชันกันนะครับทีนี้ไทล็อตของเราเองเหมือนกันครับมันต้องวิ่งเข้าหามันต้องสวยจากข้างนอกและข้างในใช่ต้องแพทเทิร์นต้องตรงกันนอกและในทีนี้มันจะวิ่งเข้าหาศูนย์กลางแบบไม่มีไหนตรงกันเลยและตอนที่มันวิ่งครับต้องไม่ชนกับเหล็กที่เป็นแนวตั้งข้างในอีกนะฮะต้องมีการจัดเหล็กในคอนกรีตให้หลบไทล็อตเพื่อเอาไทล็อตวิ่งให้ได้ตามองศาตามนี้หมดเลยนะครับนี่คือความยากเรื่องการเข้าแบบซึ่งวิธีการที่เราจะจัดไอ้เส้นต่างๆที่ต้นบอกเนี่ยทั้งเส้นที่มันต้องพุ่งเข้ามาเนี่ยมันต้องมีอะไรไกด์ไหมหรือว่ามันก็คือการเล็งด้วยสายตาแล้วก็ปรับกันเลยคือเราจะมีการทำไม้แบบครับเป็นเหมือนกับตัวเหมือนไม้บรรทัดของเราไม้แบบเราเนี่ยจะขึ้นมาเป็นแฟลปครับก็คือมันเริ่มจากโมดูล่าวงรีเราเนี่ยเราจะแบ่งเป็น4 ควอเตอร์นะครับ1 ควอเตอร์คือเราจะขึ้นไม้แบบ1 ชุดนะครับแล้วก็รวมถึงโครงเหล็กด้วยเราจะใช้ซ้ำได้เพราะมันโมดูล่าเดียวกันนะครับเราเจาะรูไม้แบบทุกชิ้นครับแล้วก็เอาไปทาบแล้วก็เล็งจากรูเนี่ยฮะให้ไม่โดนเหล็กถ้าโดนเหล็กก็ย้ายทีละรูทำอย่างเงี้ยครับทั้งในและนอกก่อนจะเทคอนกรีตทีนี้พอเราประกบแบบเข้าไปเดี๋ยวจะมีภาพอินเสิร์ตให้เห็นครับว่านั่งร้านเนี่ยหรือค้ำยันเนี่ยมันเยอะมหาศาลแค่ไหนเพราะมันน้ำหนักมันเยอะมากเราเรียกว่าต้องทำโต๊ะขึ้นมา1 อันจับชั้นล่างเนี่ยไม่เท่าไหร่ครับเพราะมันมีอยู่บนกราวมันตั้งที่พื้นได้แต่ต้องเทคอนกรีตขึ้นมาก่อนเพื่อทำเป็นฐานรากของการตั้งค้ำยันผนังตัวนี้ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ครับมันไม่ได้เป็นแค่ดินมันเป็นพื้นคอนกรีตทั้งหมดเลยครับต้องทำฟาวเดชั่นไว้โครงสร้างที่ดีครับทำให้ไม้แบบออกมาเนียบเพราะถ้าพื้นเป็นดินเมื่อไหร่ตั้งไม้แบบปุ๊บถึงค้ำยันแค่ไหนปุ๊บน้ำหนักลงอาจจะทำให้ซุดได้แล้วก็จะไม่เรียบร้อยแล้วอาจจะเกิดการปลินะครับทีนี้ถ้าเป็นชั้น2เนี่ยที่ลอยอยู่เนี่ยมันคือการตั้งโต๊ะขนาดใหญ่เป็นโต๊ะครึ่งวงรีชั่วคราวแล้วก็ค้ำยันเป็นแนวเฉียงแต่ละเลเยอร์เข้าไปนี่คือก็เป็นการก่อสร้างที่ท้าทายมากแล้วมันก็เลยเป็นอะไรที่มันภูมิใจจริงๆมันเหมือนได้ตั้งสตรัคเจอร์ที่เป็นไปไม่ได้ครับแต่มันทำได้ในมุมผมเองเนี่ยผมเชื่อว่าสถาปนิกเนี่ยครับก็จะมีความฝันว่า
เราอยากทำมิวเซียมอาร์ตแกลเลอรี่อะไรเงี้ยครับแต่โอกาสน้อยนะครับที่ได้ทำอาคารแบบนั้นนะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าเรามีมุมมองที่เปลี่ยนบ้านมันสามารถมีสเปซที่พิเศษเหมือนมิวเซียมได้จะเป็นยังไงล่ะมันก็เกิดเป็นงานแบบนี้ครับที่เป็นที่ว่างที่มันอิมแพคมากๆแต่ผมมันก็ฟูลฟิลประมาณนึงใช่ครับ